วัสดีค่ะวันนี้ร้าน My Happy Phone จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Bluetooth นะคะ B2 Music ค่ะข้อดีของเครื่องนี้นะคะก็คือว่าคุณภาพเสียงดีมากระดับ High Definition เลยนะคะแล้วก็รับสัญญาณได้ไกลถึง20 เมตรเลยค่ะมาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะขนาดก็จะไม่ใหญ่ค่ะพกพาสะดวกค่ะด้านข้างของตัวเครื่องนะคะก็จะมีปุ่มเปิดปิดค่ะแล้วก็ช่องเสียบสาย AUX นะคะเสียบเพื่อเชื่อมต่อเครื่องเสียงภายในบ้านหรือรถยนต์ค่ะแล้วก็ช่องชาร์จแบตเตอรี่ค่ะสามารถใช้งานโดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จได้ 6-8 ชั่วโมงเลยค่ะอุปกรณ์ที่ให้มาพร้อมในกล่องนะคะก็จะมีสายชาร์จแล้วก็สายสำหรับเชื่อมต่อเครื่องเสียงภายในบ้านแล้วก็รถยนต์ค่ะและนอกจากนั้นก็ยังมีคู่มือมาให้ด้วยค่ะวิธีการเปิดเครื่องนะคะก็กดปุ่มด้านข้างเอาไว้สักพักหนึ่งค่ะเครื่องก็จะเปิดแล้วค่ะจากนั้นก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์ค่ะเพื่อเชื่อมต่อตัวเครื่องค่ะชื่อบลูทูธนะคะก็จะเป็น Soeasy 188ค่ะกดเชื่อมต่อได้เลยค่ะแล้วเราก็นำสายมาเสียบช่อง AUX นะคะเพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงได้เลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็เปิดเพลงฟังเพราะๆได้เลยค่ะบลูทูธเครื่องนี้นะคะสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องเสียงได้ทุกเครื่องนะคะที่มีช่องเสียบ AUX นะคะหรือว่าจะสามารถเปิดเพลงจากมือถือ YouTube หรือแอปอื่นๆก็ได้เช่นกันค่ะ You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing but myself. You are no one else. Thankful you're my day one. สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน My Happy Phone ค่ะขอบคุณค่ะ